ค่ะเราจะมาพูดถึงจดหมายแนะนำตัวนะคะในการยื่นขอวีซ่าท่องเที่ยวของประเทศอังกฤษนะคะถามว่าจำเป็นไหมที่จะต้องยื่นจดหมายแนะนำตัวไปด้วยคำตอบก็คือจำเป็นค่ะเพราะว่าจดหมายแนะนำตัวนะคะจะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยชี้แจงรายละเอียดเกี่ยวกับตัวเราไม่ว่าจะเป็นด้านการเงินการงานหรือว่าสถานะความเป็นอยู่ปัจจุบันของเราและยังจะเป็นส่วนสำคัญนะคะที่ช่วยซัพพอร์ตเอกสารต่างๆที่เรายื่นประกอบการขอวีซ่าด้วยนะคะ